สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Who Where World เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ก่อนอื่นอยากให้ทุกท่านช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเมื่อเหตุการณ์การระบาดไปทั่วโลกของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่ไม่เหมือนเดิมส่งผลกระทบต่อไปยังหลากหลายอุตสาหกรรมบางธุรกิจเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดบางธุรกิจที่ปรับตัวไม่ทันก็ต้องปิดตัวลงในที่สุดซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกอย่างเห็นได้ชัดทั้งธุรกิจด้านการศึกษาการท่องเที่ยวธนาคารร้านอาหารโรงแรมและอื่นๆล้วนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นเช่นธุรกิจร้านอาหารจะเห็นว่ามีการปิดตัวลงของร้านอาหารในหลากหลายพื้นที่ในหลายๆประเทศทั่วโลกผู้ประกอบการหลายคนล้วนได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจเนื่องด้วยมาจากการล็อกดาวน์จากโควิด -19 ที่ทำให้ผู้คนไม่สามารถใช้ชีวิตความเป็นอยู่ได้อย่างปกติผลกระทบเหล่านี้เป็นตัวแปรสำคัญในการเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับตัวครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเนื่องจากมนุษย์เกิดความหวาดกลัวต่อการสัมผัสและการป้องกันการติดต่อจากเชื้อโควิด -19 โลกเศรษฐกิจไร้สัมผัสหรือ Contactless Economy จึงเกิดการก้าวกระโดดมากขึ้นทั้งในด้านของความสะดวกสบายและความปลอดภัยเกิดจากการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อปรับปรุง Customer Experience ให้ดียิ่งขึ้นสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเช่นการซื้อสินค้าแบบ Self Checkout ในหลายห้างสรรพสินค้าเพื่อลดการสัมผัสกับผู้คนลดต้นทุนการจ้างแรงงานและเพิ่มความรวดเร็วในการซื้อของผู้บริโภคนอกจากนี้ยังลดอารมณ์หงุดหงิดในการรอคิวชำระสินค้าได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังรวมไปถึงตัวอย่างโมเดลระดับโลกอย่าง Scan and Go ที่ Amazon Go กำลังทำอยู่เราจะเห็นว่ามีการใช้งานที่ง่ายมากๆเพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งสแกนบาร์โค้ดสินค้าและชำระค่าสินค้าได้สร้างประสบการณ์ในการช้อปปิ้งให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายมากขึ้นเช่นเดียวกันในปี 2021 ก็เป็นปีที่มีธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยนั่นคือธุรกิจ e-commerce ซึ่งเติบโตมากถึง 58% เนื่องมาจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปการใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านตั้งแต่ตื่นนอนทานอาหารทำงานจนเข้านอนส่วนเวลาส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับสื่อออนไลน์เพื่อการศึกษาหรือเพื่อความบันเทิงขณะที่ประเทศแถบเพื่อนบ้านใน Southeast Asia อย่างประเทศสิงคโปร์ก็เติบโตเช่นกันโดยเป็นรองลงมาอยู่ที่ 47% และประเทศอินโดนีเซีย 15%ซึ่งจากการวิจัยพบว่าสินค้าที่มักซื้อขายกันบนโลกออนไลน์ได้แก่ของใช้ภายในบ้านเสื้อผ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอาหารธุรกิจการศึกษาก็มีแนวโน้มที่คล้ายคลึงกันหลายโรงเรียนและหลายมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศเปลี่ยนการเรียนการสอนผ่านทางสื่อออนไลน์เป็นหลักหรือ Study from Home ทำให้นักเรียนนิสิตและนักศึกษาต้องปรับตัวกันมากขึ้นอาจารย์ผู้สอนก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเช่นกันและนอกจากในรั้วโรงเรียนแล้วยังมีผลการสำรวจพบว่าพฤติกรรมการทำงานของพนักงานก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลายบริษัทมีมาตรการรองรับการทำงานจากบ้านหรือ work from home ในระยะยาวเพิ่มมากขึ้นตัวอย่างเช่นการให้พนักงานเข้าออฟฟิศ3 วันและ2 วันทำงานที่บ้านเป็นต้นจากที่กล่าวมานี้อาจไม่ได้ราบรื่นทั้งหมดเพราะยังคงเหลือความท้าทายที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือการบริหารความเครียดของพนักงานซึ่งอาจจะมาจากการประชุมออนไลน์การบริหารเวลาในการทำงานการพักผ่อนที่บ้าน work life balance การรักษาระดับความสัมพันธ์ของพนักงานในองค์กรให้ยังคงแน่นแฟ้นอยู่เสมอรวมถึงการมอบความเห็นอกเห็นใจแก่เพื่อนร่วมงานซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ในปี 2024 ถึง 2025 โลกจะเกิดเทรนด์ใหม่จากธุรกิจที่ปรับตัวใหม่ธุรกิจที่ปรับตัวได้เร็วจะสามารถสร้างผลกำไรและเติบโตได้ในช่วงอีก 2-3 ปีข้างหน้าโดยเริ่มจากตลาด VR และ AR จะกลับมาสร้างกระแสและผลตอบรับที่ดีขึ้นกว่าเดิมเห็นได้จากข่าว Apple Glass ซึ่งคาดกันว่าจะเปิดขายออกสู่ตลาดในปี 2025 Apple Glass คาดว่าจะนำไปใช้ในทางการแพทย์เพื่อดูอวัยวะภายในร่างกายที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาคนไข้อุตสาหกรรมการผลิตเพื่อให้เห็นกระบวนการและขั้นตอนการผลิตเป็นภาพที่ชัดเจนทำให้เกิดการผลิตและการสร้างสินค้าทำได้รวดเร็วและแม่นยำมากกว่าเดิมสามารถประชุมทางไกลโดยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องประชุมจริงๆนอกจากนี้
บริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆเช่น Facebook และ Snapchat ก็เริ่มลงทุนกับการพัฒนาเทคโนโลยี AR ภายในองค์กรมากขึ้นอนาคตเราอาจจะต้องเริ่มปรับตัวกับการใส่แว่นตาที่เพิ่มวิสัยทัศน์การมองเห็นทัศนียภาพดิจิตอลอีกด้วยนอกจากนั้นตลาด VR ในธุรกิจเกมในอีก 5 ปีข้างหน้าก็มีแนวโน้มเติบโตสูงขึ้นถึง 59% ภายในปี 2025 เนื่องจากการเติบโตของเทคโนโลยีและตลาดเกมที่เติบโตสูงขึ้นถึง 16% สอดคล้องกับการเติบโตของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆเราจะได้เห็นการพัฒนาของวงการเกมทั้งภาพที่ชัดเจนเหนือจินตนาการของมนุษย์และกราฟิกที่สวยชัดโดยที่ตัวเรายังนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านนวัตกรรมด้านยนตกรรมจะเริ่มเห็นรถยนต์ไฟฟ้าแพร่หลายมากขึ้นภายในปี 2024 ถึง 2025 จะมาแทนที่รถยนต์ที่ใช้แก๊สและน้ำมันนอกจากนี้จะหาซื้อได้ในราคาที่ถูกลงอย่างชัดเจนอนาคตเราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าถูกนำมาใช้งานกันมากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนตัวอย่างเช่น Apple Car ที่มีข่าวลือว่าจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบ Self Driving ในปี 2024 ถึง 2025 ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับคนขับที่ไม่ใช่คนอีกต่อไปสำหรับประเทศไทยในปี 2024 ถึง 2025 การเข้าสู่ยุค Silver Economy อย่างเต็มตัวคือยุคที่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจะเป็นประชากรหลักของประเทศดังนั้นจะต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านนวัตกรรมให้สามารถตอบสนองความต้องการผู้สูงอายุมากขึ้นซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์ Aging Society ปัจจุบันพบว่ากำลังซื้อและพฤติกรรมการอุปโภคบริโภครวมถึงไลฟ์สไตล์ความคิดอ่านและการทำงานของผู้สูงอายุวัย 60 ปีขึ้นไปมีแนวโน้มที่จะอ่านรีวิวหรือศึกษารายละเอียดถี่ถ้วนก่อนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และพร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการที่ดีต่อเขาจริงๆเท่านั้นตัวอย่างนวัตกรรมที่เริ่มปรับตัวเข้ากับ Silver Economy เพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตได้แก่การให้บริการตรวจจับการหกล้มของผู้สูงอายุกรณีที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเพียงลำพัง Smart Sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวในห้องน้ำหากผู้สูงอายุลื่นล้มในห้องน้ำจะมีการแจ้งเตือนทันทีเป็นต้นการชำระเงินข้ามพรมแดนได้อย่างอิสระหรือ Cross Border Digital Currency ปัจจุบันมีข้อจำกัดและความยากลำบากในการชำระเงินหรือการโอนเงินข้ามพรมแดนระหว่างประเทศค่อนข้างมากทั้งเนื่องมาจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนและค่าธรรมเนียมของธุรกรรมที่สูงลิบเมื่อมองย้อนลงมาดูสถิติยอดธุรกรรมการเงินในแถบเอเชียแปซิฟิกได้พบว่าการทำธุรกรรมทางการเงินที่สูงมากจึงมีการแก้ปัญหาเหล่านี้เพื่อการชำระเงินแบบข้ามพรมแดนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยปรับปรุงการรับส่งเงินระหว่างประเทศในปี 2028 ถึง 2030 โค้งสุดท้ายแห่งทศวรรษโลกจะเห็นอะไรที่แตกต่างชัดเจนมากขึ้นการเคลื่อนย้ายการเดินทางการขนส่งสินค้าและการชำระเงินจะถูกทำให้ง่ายขึ้นมีการคาดการณ์อนาคตไว้ว่าผู้คนจะใช้ชีวิตออกห่างจากตัวเมืองมากขึ้นเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายและมองหาความสงบใกล้ชิดกับธรรมชาติในปัจจุบันธุรกิจขนส่งเริ่มปรับตัวมากขึ้นเพื่อลดต้นทุนและลดการใช้พลังงานเช่นการลดการใช้เครื่องบินในการโดยสารและเปลี่ยนมาเป็นรถไฟแทนโดยมีแผนที่จะพัฒนาใช้ไฮเปอร์ลูปหรือการใช้โดรนบินในการขนส่งสินค้าซึ่งสะดวกกว่าและรวดเร็วราคาถูกลงและประหยัดพลังงานมากขึ้นอุตสาหกรรมยานยนต์หันไปใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักเช่นรถยนต์เทสลาซึ่งหากมีการใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นในอนาคตอาจจะมีการสร้างและรองรับ Customer Experience ที่ดีขึ้นเช่นอาจจะมีเล้าส่วนตัวสำหรับลูกค้าที่นำรถมาชาร์จพลังงานไฟฟ้าธุรกิจค้าปลีกกับกลยุทธ์ Omni Channel หมายถึงการเพิ่มช่องทางสื่อสารเข้าถึงผู้บริโภคทั้งหน้าร้านและทางโซเชียลมีเดียอื่นๆซึ่งอาศัยการเก็บข้อมูลลูกค้าที่ครอบคลุมเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้การเข้าถึงลูกค้าเป็นไปได้อย่างง่ายและรวดเร็วสร้างคุณภาพการใช้บริการได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงการนำเทคโนโลยีมาช่วยการทำ Demand Forecasting เพื่อใช้ในการสต็อกสินค้าและการจัดจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคอย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นในอนาคตหากเราสั่งสินค้าเราจะสามารถสั่งจากที่บ้านได้ติด
ติดปัญหาก็แชทสอบถามพนักงานได้โดยตรงโดยมีระยะเวลารอสินค้าที่สั้นลงการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ทันต่อสถานการณ์มากขึ้นในปี 2019 ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียมีการลงทุนทางด้านการแพทย์ในอัตราที่เพิ่มสูงถึง226 ล้าน US ดอลลาร์เริ่มนำเทคโนโลยี AI มาช่วยวิจัยและพัฒนายารักษาโรคและวัคซีนต่างๆทางการแพทย์มากขึ้นเพื่อปรับให้สอดคล้องกับความต้องการและพัฒนาการของมนุษย์และรองรับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนในแต่ละยุคในอนาคตอันใกล้เทรนด์ DeFi ครองโลกทุกคนจะต้องมี Wallet จะเห็นว่าปัจจุบันมีเทรนด์ DeFi หรือ Decentralized Finance ซึ่งผู้คนเริ่มคุ้นชินกับการใช้โทเค็นหรือการใช้เหรียญทั้งในด้านการลงทุนและอาจมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งจะทำให้การเข้าถึงการจ่ายเงินง่ายขึ้นโปร่งใสและมีต้นทุนต่ำลงตัวอย่างเช่นในประเทศจีนเริ่มมีการใช้ดิจิตอลหยวนจ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานแล้วในปีนี้อนาคตอันใกล้เราทุกคนอาจจะต้องมี Wallet สำหรับเก็บเหรียญหรือโทเค็นเพื่อใช้ในการซื้อสินค้าทุกการเปลี่ยนแปลงมักจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอยู่เสมอหากว่าเรานำข้อมูลและเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปรับตัวและพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงเพราะโอกาสในการสร้างธุรกิจใหม่ๆจะมีคนในโลกอนาคต 2030 เตรียมจับจ้องรอเราอยู่ส่วนเพื่อนๆแต่ละคนได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรบ้างช่วยส่งความคิดเห็นลงที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ